คราวไปเหมือนสะท้อนในน้ำยินเสียงหัวใจเต้นในจังหวะรักและอิสระมารักก็สนุกสนานอุ่นบนชายหาดที่อบอุ่นสัมผัสลมทะเลพัดเบาๆสถานีต่อไป พัทยา หากคุณต้องการสัมผัสบรรยากาศ พัทยา เชิญร่วมเดินทางกับเรา และดื่มด่ำไปกับเสน่ห์ของถนนสายนี้ในวิดีโอ Next station Pattaya Step into the vibrant streets where colors, flavors and culture unfold. Take a walk through Pattaya.
แข็งอีกที
taxi. สถานีต่อไปเซนทรัลเวิลด์อย่าลืมกดไลค์และสมัครสมาชิก แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปค่ะ Next station Central World Don't forget to like and subscribe and we'll see you in the next video